สวัสดีครับมาเจอกันในตัวอย่างที่8นะครับสำหรับการแทรกสอดของคลื่นนะครับข้อนี้มาดูเลยว่าโจทย์กำหนดอะไรให้นะครับก็ S1 นะ S1 และ S2 นี่เป็นแรงกำเนิด R พันซึ่งให้เฟสตรงข้ามกันนะครับนักเรียนเช็คเฟสตรงข้ามกันนะครับห่างกัน10เซนติเมตรนะเฟสตรงข้ามกันห่างกัน10เซนติเมตรก็คือค่าดีนะครับและมีความยาวคลื่นนะ4เซนติเมตรตัวนี้ก็คือตัวนะครับแลมด้านะแลมด้าจงหานะจำนวนแนวบับและจำนวนแนวปฏิบัติมาเพิ่มเติมจำนวนแนวบับและจำนวนแนวปฏิบัติที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นเราก็มาเช็คเหมือนเดิมนะวิธีทำมาเช็คเลย1เฟสอะไรครับเฟสตรงข้ามกันเนาะเฟสตรงข้ามกันเพราะฉะนั้นเฟสตรงข้ามก็ไปดูสมการในเฟสตรงข้ามนะครับ2นี่นะครับให้หาจำนวนแนวเส้นนะจำนวนแนวเส้นนะแนวบับและปฏิบัตินักเรียนก็ใช้สูตรอะไรครับ d ไซน์เซตาd ไซน์เซตาแล้วก็ให้เซตาเท่ากับ90องศาเพราะว่าเราจะหาแนวเส้นจนกระทั่งถึง90องศานะครับของแนวของ S1 กับ S2 นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้คำหาอะไรก่อนดีเฟสตรงข้าม1นะหาจำนวนแนวบับเอาแนวบับก่อนเฟสตรงข้ามของแนวบับนะครับนักเรียนก็จำสมการดีเลยครับโอเคดีไซน์เซตาเท่ากับเฟสตรงข้ามแนวบับเท่ากับ n แลมด้านะครับตรงข้ามแนวบับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นเฟสตรงข้ามแนวบับ S1 S2 เส้นกึ่งกลางก็จะเป็น N0 นะเฟสตรงข้ามเส้นกึ่งกลางเป็น N0 เพราะฉะนั้นสมการที่ใช้ก็เป็นตัวนี้นะครับ S เพราะฉะนั้น d ไซน์เซตาตัวนี้ให้90องศาเท่ากับ1ก็จะเหลือ d เท่ากับ n แลมด้าย้ายข้างหาเลยครับหาจำนวนแนวเส้นก็หา n เท่ากับ d ส่วนแลมด้า d ก็คือ10นะครับ d เท่ากับ10ตัวความยาวคลื่น4เซนติเมตรหารกันออกมา42เป็น8ก็จะได้ 2.5 พอได้ 2.5 ปุ๊บn เราก็จะประมาณใช้2นะก็ปัดลงอันนี้ก็ปัดลงนะครับตามทฤษฎีแล้วปัดลงนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะได้นะครับจำนวนแนวเส้นบับเนี่ยทั้งหมดนะครับนี่เท่ากับอะไรครับ n บวก1บวก n ถูกไหมครับก็เส้นกึ่งกลางเป็น n0 เพราะฉะนั้นต้องบวก n ทางซ้ายบวกเส้นกึ่งกลางและบวก n ทางขวาอันนี้คือเฟสตรงข้ามนะครับฉะนั้นก็จะได้เท่าไหร่ครับนี่2บวก1บวก2ก็จะได้ทั้งหมด5แนวนะอันนี้คือจำนวนแนวปฏิบัตินะครับทีนี้มาดูจำนวนแนวปฏิบัติบ้างที่2จำนวนแนวปฏิบัตินะครับจำนวนแนวปฏิบัตินักเรียนก็จำสมการจำสมการว่าตัวนี้ n แลมด้าใช้ไปแล้วเพราะฉะนั้นสมการตัวนี้ก็จะได้เป็น d ไซน์ซีตาเท่ากับอะไรครับเฟสตรงข้ามการแทรกสอดของเฟสตรงข้ามคือ n ลบ1ส่วน2แลมด้าไซน์นี้ให้เป็น1เพราะฉะนั้นย้ายข้างตัวนี้ย้ายเลยเนาะได้ n เท่ากับ d หารแลมด้าจาก n ลบ1ส่วน2ย้ายออกจาก n ก็มาได้บวก1ส่วน2
นะครับแทนค่าเข้าไปก็จะได้10หารด้วย4ใช่ไหมครับแลมด้าเท่ากับ4เนาะบวก1ส่วน2นะครับก็จะได้ n เท่าไหร่ครับนี่เมื่อกี้10หารด้วย4บวก1ส่วน2ได้ 2.5 บวก 0.5 ใช่ไหม2.5 บวก1ส่วน2คือ 0.5 ก็จะได้เท่าไหร่ครับ3นะ n นี่เท่ากับ3พอดีนะ3พอดีเพราะนั้นเราก็มาตอบในจำนวนแนวปฏิบัตินะครับก็จะได้เท่ากับอะไรครับแนวปฏิบัติถ้าเป็นเฟสตรงข้ามแนวปฏิบัติก็จะแทรกอยู่ระหว่างนี้นะ a1 อันนี้ก็ a1 นะก็แทรกอยู่เพราะฉะนั้นก็จะได้ n ทางนี้ n ทางซ้ายบวก n ทางขวานะครับเฟสตรงข้ามอันนี้จำได้นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะได้ n บวก n ก็จะได้เท่ากับ3บวกอะไรครับ3บวก3เท่ากับ6แนวโอเคง่ายไหมครับเพราะนั้นนักเรียนก็ไปฝึกเยอะๆนะครับฝึกทบทวนนะครับฝึกจำสมการแล้วก็มาฝึกในคลิปวิดีโอนี้นะครับมาฝึกดูว่าแล้วก็ไปทำใบงานนะครับนักเรียนคงจะทดสอบได้คะแนนเต็มนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้เจอกันในตัวอย่างต่อไปสวัสดีครับ